ดมิทรี เมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ของตะวันตกเมื่อพูดถึงการตอบสนองต่อความเป็นไปได้ของรัสเซียเมดเวเดฟชี้ว่ามอสโกและพันธมิตรมีทางเลือกมากมายตั้งแต่การส่งอาวุธไปให้กับศัตรูของสหรัฐไปจนถึงการก่อวินาศกรรมในดินแดนของพวกเขาและการทำสงครามในอวกาศเมดเวเดฟแนะว่าต้องส่งอาวุธทุกประเภทที่เป็นไปได้ให้กับศัตรูของโลกตะวันตกยกเว้นนิวเคลียร์เฉพาะในตอนนี้เราต้องช่วยกันจัดระเบียบการปกครองให้กับพวกเขาปล่อยให้ทุกอย่างเลวร้ายปล่อยให้ทุกอย่างตกนรกเราจำเป็นต้องมอบความสยดสยองในยามค่ำคืนที่เลวร้ายที่สุดให้ต้องใช้ความเจ็บปวดอันแสนสาหัสหลอกหลอนพวกเขาไม่จำเป็นต้องแคร์ความรู้สึกกันอีกต่อไปปล่อยให้พวกเขาตัวสั่นในบ้านอันแสนสบายปล่อยให้พวกเขาตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่มมาเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาให้กลายเป็นฝันร้ายสุดบ้าคลั่งโดยที่พวกเขาไม่สามารถแยกออกได้ว่านี่คือความจริงหรือนิยายเมดเวเดฟยังกล่าวอีกว่าการกระทำดังกล่าวถือว่ามีความชอบธรรมอย่างสมบูรณ์เนื่องจากสหรัฐและตะวันตกไม่ได้จำกัดตัวเองเพื่ออยู่เพียงสิ่งใดเลยเขาย้ำด้วยว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในสหพันธรัฐรัสเซียทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการต่อสู้กับตะวันตกได้อย่างแน่นอนและเจ็บปวดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้นทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้แต่ขอเตือนสหรัฐและตะวันตกไว้ด้วยว่าตาต่อตาฟันต่อฟันทำอย่างไรกับเราเขาก็ควรจะได้รับผลจากการกระทำอย่างนั้นด้วยขณะเดียวกันนางเออร์ซูราฟอนเดอร์เลเยนหัวหน้าคณะกรรมาการสหภาพยุโรปหรือ EU ได้ประกาศในระหว่างการประชุมฟื้นฟูยูเครนในกรุงเบอร์ลินเมื่อวันอังคารว่าทางกลุ่มได้ตกลงที่จะอนุมัติแพ็กเกจความช่วยเหลือใหม่สำหรับยูเครนโดย EU จะสนับสนุนงบ 2,000 ล้านดอลลาร์และงบอีกประมาณ 1,600 ล้านดอลลาร์ที่จะมาจากดอกเบี้ยและเงินปันผลของสินทรัพย์รัสเซียที่ถูกแช่แข็งกองทุนนี้คาดว่าจะได้รับการจัดสรรภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมโดย 90% ของเงินทุนเหล่านี้จะนำไปใช้ในการป้องกันยูเครนและ 10% เพื่อการบูรณะใหม่ต่อความกังวลเรื่องผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเลเยนยืนยันว่าการกระทำของ EU นั้นสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศและในขณะเดียวกันก็รับประกันเสถียรภาพของตลาดการเงินในวันเดียวกันโฆษกของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงก็ได้ออกแถลงการเมื่อวันพุธ1 วันก่อนการประชุมสุดยอด G7 ที่จัดขึ้นที่อิตาลีในวันนี้ว่าผู้นำกลุ่มทั้ง 7 ได้ตกลงที่จะจัดสรรงบประมาณเงินกู้ 50,000 ล้านดอลลาร์ให้ยูเครนโดยใช้ประโยชน์จากดอกเบี้ยจากสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกยึดจำนวน 325,000 ล้านดอลลาร์มาเป็นหลักประกันการกู้เงินดังกล่าวภายในปีนี้พร้อมกับระบุว่าความคิดนี้เริ่มโดยสหรัฐและเสริมว่าในทางทฤษฎีแล้วเงินกู้ยืมที่ให้แก่ยูเครนจะได้รับการชำระคืนด้วยรายได้จากสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งแต่หากด้วยเหตุผลบางประการหากทรัพย์สินของรัสเซียไม่ถูกระงับหรือรายได้จากทรัพย์สินของรัสเซียไม่เพียงพอที่จะชำระเงินกู้ทางกลุ่มก็จะต้องพิจารณาว่าจะแบ่งเบาภาระอย่างไรทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐจะพบปะกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนในวันพฤหัสบดีนี้ระหว่างการประชุมสุดยอด G7 ที่เมืองปูเกลียประเทศอิตาลีมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ